นะนำมาไหนมีไหนวะมีแนะนำอะไรโอ้อันนี้ศิละ180 บาทแล้วราคาเริ่มต้นนี่เท่าไหร่ครับ5 บาทค่ะ ฮะ 25 บาท25 บาทอ๋อก็อันน้อย เท่าไหร่คะที่เหลือกันหน่อย ๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวนะ 250แล้วอันกันใส่ถุงไหนเลย ให้น้องๆเลยลูก ขอบคุณมากนะคะ ครับใส่ถุงให้พี่กันหน่อยลูก